วัสดีค่ะวันนี้น้องพิงค์กับพี่เบสมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะเดี๋ยวจะพาเด็กๆเข้าไปดูสัตว์น้ำนะคะข้างในนะคะไปกันเลยจ้าก่อนเข้าไปข้างในนะคะเขาก็ให้เราไปซื้อตั๋วก่อนเดี๋ยวจะพาน้องพิงค์กับพี่เบสไปซื้อตั๋วก่อนนะคะคนเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้ตอนนี้เราก็รอนะคะให้แม่หนิงนะคะไปซื้อตั๋วอยู่เด็กๆตื่นเต้นไหมคะน้องพิงค์เคยมาหรือยังเอ่ยแล้วทีนี้วันนี้น้องพิงค์ก็จะมากับแม่นะคะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูว่าข้างในสวยงามมากแค่ไหนได้ตั๋วแล้วค่ะเดี๋ยวตอนนี้จะพาเด็กๆเข้าข้างในแล้วนะคะได้ตั๋วแล้วเดี๋ยวพาเด็กๆเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะเข้ามาข้างในแล้วนี่อันแรกก็มาเจอนี่เลยค่ะน้องพิงค์กับพี่เบสดูปลานิโมไหนดูปลานิโมทีโอ้น่ารักไหมพี่เบสน้องพิงค์กับพี่เบสชอบปลานิโมปลาตัวน้อยๆนี่โอเคตรงนี้ก็จะเป็นแมงกะพรุนนะคะตรงนี้น้องพิงค์กับพี่เบสก็มาดูแมงกะพรุนก็จะเป็นเหมือนแมงกะพรุนแมงกะพรุนน่ารักไหมพี่เบสดูข้างในนู้นจะเป็นนู่นกำลังว่ายอยู่เลยพี่เบสไปดูไหมเห็นไหมดูสิโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่ออุ้ยนี่ไงน่ารักจังเลยแมงกะพรุนตัวน้อยอุ้ยมีแสงด้วยพี่เบสดูพี่เบสดูนู่นน่ะน่ารักไหมครับนี่หนูดูนี่น่ารักไหมดูน่ารักมากๆเลยแมงกะพรุนน้อยดีกันสวยน่ารักตรงนี้ก็จะเป็นปลาการังนิ้วมือปลาขี้ตังเป็ดน้ำตาลนะคะก็จะเป็นปลารวมตรงนี้ก็จะเป็นปลารวมนะคะน้องพิงค์กับพี่เบสก็กำลังดูอยู่ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ของแมงกะพรุนนะคะน้องพิงค์กับพี่เบสก็ดูอยู่ตรงนู้นให้น้องๆดูแมงกะพรุนมีลูกดอกไม้ด้วยสถานสีสวยมากตู้นี้ก็จะเป็นแมงกะพรุนเหมือนเดิมนะคะฝั่งนี้ก็จะแมงกะพรุนสีสวยมากๆน้องพิงค์กับพี่เบสเห็นไหมสวยไหมครับสวยไหมคะสวยเปลี่ยนสีแสงด้วยว้าวสวยมากๆเลยเขาจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆด้วยนะคะเขาจะเปลี่ยนสีด้วยเห็นไหมเป็นสีเขียวสีส้มสีชมพูอันนี้อะไรอันนี้ปลาอะไรครับปลาอะไรคะสวยมากปลาผีเสื้อเหลืองปลาผีเสื้อคอขาวตรงนี้ก็จะเป็นตู้รวมๆนะคะนี่คลิปยาวๆเขาเรียกอะไรปลาอะไรครับอุ้ยดูเขามองหน้าพี่เบสด้วยดูเขามองหน้าพี่เบสกับน้องพิงค์ด้วยเมื่อกี้นั่นไงมาหาน้องพิงค์แล้วอุ้ยเหมือนเขามองเราเลยเห็นไหมอุ้ยหน้าสวยมากดูสวยไหมคะใช่เหมือนที่เขาเอามาฉายในตัวการ์ตูนเลยเห็นไหมนี่เขา โอ้โห
ปลาสวยมาก โอ้เจ๊เป็นมาบุกมาอีกแล้ว น้องพิงกับพี่เบสชอบมากนี่ตัวนี้สวยนะเขาเหมือนเขาแต่งหน้าเลยเห็นไหมพี่เบสเห็นไหม ลอยอยู่บนอากาศ มาเลยอันนี้ถึงปลานี่ปลาอะไรเอ่ยโอ้ดูก็ว่าปลา ปลานวลจันทร์ทะเล ปลานวลจันทร์ทะเลพี่เบสไปดูไปดูกับน้องเลย ฉลามค่ะ ปลาตัวนี่ก็เป็นปลาหางคาวปลาสลาปลาเยอะนะคะ ก็จะเป็นตู้ปลาก็เห็นไหมเห็นไหมปลาเห็นไหมเนี่ย มันมีแค่4 ตัวไม่มีแค่5 ตัวใช่ไหมคะ สวยมาก นี่นั่นปลาอะไรไปอยู่ในตู้เขาได้ไงคนอื่นที่ เขาอยู่รวมกันเหรอคะ จากเพื่อน อ๋ออันนี้เป็นปลากระพงอะไร อันนี้ปลาอะไรคะ พี่เล็กเห็นไหมหางเหลืองๆอ่ะสวยมากเดี๋ยวเราไปดูตู้ต่อไปกันที่นี่ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ปะการังหน้างอนว้าว นั่งงอนเหรอ หน้างอนเลยปะการังหน้างอนเลย นั่งงอนนั่นไงมันง เห อ มือน นน้องพิมชอบทำหน้างอนไหมคะ มันหน้างอนพี่ไปเข้าไปดูหน้าง โอ้ อนหน้า ปะการังเหมือนหินเลยเห็นไหมอันนี้เป็นหินหรือเป็นปะการังเลย ปะการัง หืม การัง ชอบไหมคะ สวยไหม สวยแต่พี่ชอบที่หน้ามัน เดี๋ยวเราไปดูตู้ต่อไปกันไปดูตู้ต่อไปกันมันเป็นปลารวมๆนะ ปลาตะคองเหลือง ปลาสลิด ไอ้นี่ จุดเหลือง ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตู้ต่อไปกันแต่น้องพิงใส่ชุดมาสีเดียวกับสีปลาเลยอ่ะ อันนี้ปลาอะไรเอ่ย สร้อยนกเขาหา ปลาสร้อยนกเขาปลาสร้อยนกเขา นกเขาลายขวา สวยไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมลูกเหมือนเรือเลยขอนไม้ข้างในเหมือนเรือเลยไปแล้วเข้าไปดูข้างในกันจะเบิ้ลๆหน่อยนะคะ ก็มีแสงสีสวยมากๆเดี๋ยวพาเด็กๆเดินดูต่อเลยจ้ะนี่พี่เบสน้องพิมไปดูปลาไหลกัน อันนี้อะไรเอ่ยปิ้งเหรอ ดาวทะเลปลาดาวทะเล เจ้าดาวน้อยไหนดู เห็นไหม ไหนปลาอยู่ตรงไหนคะอยู่นี่มันมี อ แค่ ยู่ ปลา นี่ นี่มันมีปลาทะเลด้วย มีปิงหรือเปล่า มีปิงไหมพี่เบสน้องพิงมีปิงไหม มีไหมคะ มีแต่ปลาน้อยใช่ไหม ดูเจ้าปลาน้อย ตอนนี้ก็จะวุ่นวายหน่อยนะคะ เด็กๆตื่นตาตื่นใจกับปลาเยอะตู้ปลาเยอะมากน้องพิงกับพี่เบส จ้า ปลาอะไรคะ ฮะงูเหรอปลาแล้วมันมีน้ำอ่ะมันมีน้ำค่ะ ปลาในทะเลนี่เหยียบแล้วเหมือนน้องพิงอยู่ในทะเลเลยไหมเหมือนอยู่ในน้ำเลยไหมคะโอ้เหยียบเลยโอ้เหมือนน้องพิงอยู่ในน้ำไหมคะอยู่ในทะเลไหมพี่เบสเข้าไปเลยพี่เบสเข้าไปกับน้องได้ปะอ่าเด็กๆก็จะวันนี้วันอยู่เด็กๆก็จะเยอะหน่อยนะคะวันนี้ พี่พิงเหยียบปลาเลยอ่ะ พี่พิงเหยียบปลาเลยโอ้ยปลาเต็มเลยพิงระวังฉลามพิงระวังฉลามพิงระวังเฮ้ยพี่เบสระวังฉลามโอ้
เด็กๆตกใจฉลามเลยโอ้เข้าไปเลยพี่เบสระวังน้ำนะระวังน้ำนะมาน้ำขึ้นมาแล้วพี่เบสไม่กลัวเลยพี่เบสวิ่งอย่างเดียวตอนนี้น้องพิงกำลังเหยียบเต่าแล้วน้องพิงขึ้นหลังเต่าแล้วพี่เบสขึ้นไปหาเต่าแล้วพี่เบสขึ้นไปเลยพี่เบสขึ้นไปนั่งยืนเลยเต่าไปแล้วดูปลาน้อยมาแล้วทีนี้ปลากระเบนมาแล้วน้องพิงเหยียบปลากระเบนแล้วน้องพิงดันเล่นกับแมงกะพรุนแล้วโอ้โหพี่เบสโดนแมงกะพรุนช็อตเฮ้ยตัวอะไรโอ้พิงเหยียบปลาหมึกเลยเนี่ยโอ้พิงเข้าไปในท้องทะเลแล้วน้องพิงเข้าไปในท้องทะเลแล้วกับพี่เบสเหยียบแมงกะพรุนแล้วพี่เบสเหยียบแมงกะพรุนแล้วเอ้ยมีแสงสวยเลยน้ำมาแล้วโอ้ปลาแต่ตอนนี้น้องพิงกับพี่เบสก็จะเข้าไปข้างในน้ำนะคะทุกคนเข้าไปในนี่เลยเดี๋ยวคอยดูน้องพิงกับพี่เบสจะเข้าไปข้างในนะโอ้เหมือนพี่เบสกับน้องพิงเข้าไปอยู่ข้างในน้ำเลยนี่แล้วก็มีฉลามอยู่ข้างในด้วยนะคะหันน้ำมาหน่อยเร็วพี่เบสโอ้โหเหมือนเข้าไปอยู่ข้างในน้ำเลยโอเคเดี๋ยวเราจะเด็กๆเข้าไปดูข้างในแล้วน้องพิงกับพี่เบสจะเข้าไปดูอะไรนะไปดูเข้าไปดูในข้างในอุโมงค์กันเดี๋ยวตอนนี้จะพาเด็กๆเข้าอุโมงค์ดูปลาตรงนี้นะคะน้องพิงกับพี่เบสจะเข้าไปดูปลาในอุโมงค์แล้วปลาฉลามปลาเยอะมากสวยมากๆเลยปลาตัวใหญ่มากเบสไปลูกพี่เบสเข้าไปเลยดูพี่เบสดูน้องพิงดูปลาตัวใหญ่มากเลยพิงเบสเห็นไหมมาหาน้องพิงนะพิงเห็นไหมปลาตัวใหญ่มากจะเป็นผมกินเป็นปลาดิไปยืนตรงนู้นเลยไปยืนดูตรงนู้นเลยน้องพิงถ่ายรูปแป๊บนึงโอเคหันหน้ามาลูกตัวใหญ่มากๆเลยตอนนี้พี่เบสหันหน้ามามันเข้าไปอยู่ในน้ำไหมเริ่มเยอะน้องพิงระวังนะน้องพิงระวังฉลามมาหาน้องพิงนะระวังฉลามมาหานะปลากระเบนมาปลากระเบนนอนอยู่ตรงนั้นน้องพิงเห็นไหมเขาง่วงแล้วเหรอทำไมเขานอนเรียกเขามาสิเขาจะมาหาเราไหมถ้าเราเรียกเขามานี่เร็วดูเขามีขาไหมน่ะใช่ขาเขาไหมน่ะเอาปลาฉลามเราพาเด็กๆดูปลาตัวใหญ่ข้างล่างอุโมงค์นะคะปลาตัวใหญ่มาก
กี้ใต้อุโมงค์ข้างล่างก็เป็นที่สุดท้ายที่เราดูนะคะ เป็นแบบอุโมงค์ปลาตัวใหญ่นะคะ น้องพิงกับพี่เบสก็ดูเสร็จแล้ว ก็เลยออกมาข้างนอก ตอนนี้ออกมาข้างนอกน้องพิงกับพี่เบสพาน้องพิงกับพี่เบสมาดูปะการังข้างนอกโอ้ยปะการังฝั่งนี้สวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นปะการังที่อยู่ด้านนอกนะคะ ทางออกนะคะ น้องพิงเป็นไงคะ สวยไหมสวยไหมพี่เบสสวยไหมปะการังสวยไหมสำหรับวันนี้นะคะ น้องพิงกับพี่เบสก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพิงเบสแฟมิลี่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ